สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเป้ที่ Jessie Scape Channel วันนี้นะคะเป้จะมาทำเมนูที่เป็นของฝรั่งค่ะส่วนมากเนี่ยเมนูนี้จะนำมาทานเป็นบรันช์หรือว่าทำเป็นของทานเล่นนะคะก็คือเมนูคีชนั่นเองค่ะคีชเนี่ยพูดง่ายๆก็คือพายแล้วก็ข้างในก็จะเป็นไส้ต่างๆที่เราสามารถใส่เข้าไปได้ส่วนมากจะเป็นของคาวมากกว่านะคะแล้วเราก็จะจบด้วยที่คัสตาร์ดค่ะทุกอย่างนะคะอบเข้าเตาอบก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะไปดูกันก่อนค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างอย่างเงี้ยใช้ขูดใช้ผสมได้ค่ะก็จะเริ่มต้นนะคะจากการสับสูตรนี้นะคะนอกจากนำมาทำคีชได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถนำไปทำเป็นฟรุตทาร์ตหรือว่าทาร์ตอะไรแบบทาร์ตมะนาวทาร์ตผลไม้อย่างเงี้ยเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะว้าวทุกอย่าง combine well แล้วนะคะเราก็จะเทออกมานะคะเตรียมตัวนวดแป้งได้เลยค่ะแต่เราจะนวดไม่เยอะนะคะเพราะเราไม่ให้มันเหนียวมากโอเคก็เทออกมาได้เลยวิธีนวดก็ง่ายๆเลยนะคะก็แค่กดแล้วก็แบะมันไปข้างหน้าแล้วก็เอามันกลับมาใหม่นวดเป็นก้อนแล้วก็กดมันให้มันคลายออกแค่นี้นะคะก็จะติดฟิล์มนะคะแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นพักนะคะเวลาเราพักเราก็จะพักแบนๆไว้เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะได้เย็นลงเร็วขึ้นนะคะก็พักไว้ตู้เย็นอย่างน้อย10 นาทีค่ะ
ร้อยแล้วค่ะสำหรับการปรุงรสนะคะเราก็จะปรุงหลังจากที่เรานำออกมาจากตู้เย็นก่อนเทลงไปในถาดค่อยปรุงรสก็ได้ค่ะปรุงรสนะคะจะใช้เป็นเกลือพริกไทยแล้วก็นัทเมกนะคะคือลูกจันทร์ป่นค่ะตอนนี้ก็คัสตาร์ดค่ะคัสตาร์ดเนี่ยเราจะเทจนถึงเกือบเต็มทาร์ตเลยนะคะคัสตาร์ดนะคะหลังจากที่นำออกมาจากตู้เย็นเนี่ยเป้ก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วกับพริกไทยเกลือแล้วก็ลูกจันทร์ป่นนะคะแล้วส่วนตัวนะคะเป้ชอบทานมอสซาเรลล่ามากเลยตอนนี้ก็จะจบด้วยมอสซาเรลล่าอีกชั้นหนึ่งนะคะไส้นี่คือจัดเต็มมากโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราจะนำเข้าเตาอบ180องศานะคะประมาณ15นาทีแต่ระหว่างอบนะคะอบถึงประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสัก8ถึง10นาทีนะคะเป้ก็จะนำมันออกมานะคะเพื่อเอาห่วงข้างๆเนี้ยเอาออกเพราะว่าเป้เชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยมันคงเซ็ตตัวโอเคแล้วไม่ต้องการห่วงแล้วเนาะแล้วเราก็จะบรัชด้วยegg wash นะคะ egg wash เนี่ยทำมาจากไข่กับน้ำนะคะส่วนผสมง่ายนิดเดียวค่ะหลักๆแล้วเนี่ยก็แค่เคลือบสีทำให้สีของ pastry นะคะดูน่ารับประทานค่ะงั้นตอนนี้มานำเข้าเตาอบกันเลยค่ะคีชสโมกแซลมอนกับมันฝรั่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนนะคะก็ไม่ยากเลยหลักๆแล้วก็คือทำแป้งเสร็จแล้วก็ทำไส้แล้วก็นำไปอบก็เสร็จแล้วนะคะจริงๆคีชนะคะถือว่าเป็นเมนูที่เพื่อนๆอาจจะเห็นค่อนข้างคุ้นเคยนะคะในร้านคาเฟ่ต่างๆเนาะเพราะว่าก็นิยมนำมาทำเป็นบรันช์นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะได้นำสูตรนี้ไปทำอย่าลืมมาแชร์กับเป้ได้ที่ Facebook Fanpage และคอมเมนต์ข้างล่างนะคะหรือว่ามีรสชาติแปลกใหม่ก็ยินดีที่จะมาแชร์กับเป้ได้นะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe Jessie's Escape Channel ค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย